อย่าบอกนะครับว่าคานูบ้ากับซิลิก้าเนี่ยอยู่ด้วยกันไม่ได้ครับ Total Wax เอามารวมไว้ในขวดเดียวขวดนี้ครับ Total Wax Ice Seal and Shine สำหรับวิดีโอนี้ครับคนที่บ้าไฮโดรฟอบิกครับอยากให้รถไม่มีน้ำติดอยากให้รถน้ำไม่เกาะน้ำวิ่งไหลเป็นหยดๆนะครับติดตามดูเลยครับดูครับแม้ว่าตรงเป็นสติ๊กเกอร์นะครับเห็นไหมนี่ฮะตรงไหนก็มีไฮโดรฟอบิกได้ครับสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่ในการที่ 3B ครับช่วงที่ 3B DIY ครับงานซ่อมรถงานทำบ้านทำเองได้นะครับไม่ต้องงอช่างสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่รู้จักไฮโดรฟอบิกนะครับก็ทำความเข้าใจกันนิดนึงนะเมื่อรถนะครับมีความเงามากๆนะมันก็จะเกิดปรากฏการณ์แบบนึงนะครับที่เรียกว่าไฮโดรฟอบิกก็คือรถมันลื่นมากนั่นเองนะครับแต่ว่าไฮโดรฟอบิกเนี่ยมันสามารถเกิดได้แบบนึงก็คือการที่มีสารซิลิก้าครับขึ้นไปอยู่บนตัวรถนะครับเกิดจากการทำเคลือบแก้วนะครับหรืออะไรก็ตามนะที่มีสารซิลิก้าซิลิคอนอะไรแบบนี้นะอยู่บนน้ำยานะครับก็ทำให้เกิดไฮโดรฟอบิกที่เยอะกว่าปกตินะครับน้ำยาพวกนี้ปกติจะมีความหนืดนิดๆนะครับก็ทำให้น้ำกลิ้งขึ้นมาลอยขึ้นมาปรากฏการณ์เหมือนน้ำกลิ้งอยู่บนใบบัวนั่นเองซึ่งข้อดีของการมีปรากฏการณ์แบบนี้บนตัวรถก็คือเวลาที่เราโดนน้ำนะครับรถเราเนี่ยจะไม่เปียกเป็นคราบน้ำครับมันจะเป็นหยดๆแล้วก็เวลารถเราวิ่งผ่านลมอะไรแบบนี้ใช่ไหมน้ำก็จะไหลออกนะครับไม่เป็นคราบอยู่บนตัวรถนะทีนี้สำหรับคนที่ไม่ได้อยากทำเคลือบแก้วเพราะว่าเรื่องของการปกป้องหรือความเงาฉ่ำนะแต่อยากแค่ได้ไฮโดรฟอบิกนะครับหรือว่าความเงางามในระดับปกติก็คือลดเงาไม่มีริ้วรอยนะครับแล้วเวลาผ่านน้ำแล้วน้ำปิ้งมาเป็นหยดๆนะเราสามารถใช้แว็กซ์คุณภาพดีๆนะได้เหมือนกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยผมได้ผลิตภัณฑ์มานะครับจาก Total Wax นะครับชื่อว่า Total Wax Seal and Shine นะครับตัวนี้นี่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะยังไม่มีวางจำหน่ายครับแต่จะมีในเร็วๆนี้นะครับแล้วก็วางจำหน่ายที่แรกเนี่ยในแฟนเพจของ Total Wax เท่านั้นด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยแตกต่างจากแว็กซ์สเปรย์อื่นๆยังไงนะครับปกติแว็กซ์สเปรย์เนี่ยก็จะเป็นน้ำที่เป็นซิสติกหรือคานูบ้านะครับก็พ่นไปนะรถก็ลื่นเงาอะไรแบบนี้นะแต่ตัวนี้เนี่ยเขามีส่วนผสมของซิลิก้านะครับที่ผสมอยู่ในน้ำยาเคลือบแก้วไงนะครับก็จะทำให้รถของเราเนี่ยนอกจากเงางามแล้วนะครับก็ยังเกิดการปกป้องในระดับนึงนะครับสำหรับคนที่อยากปกป้องก็พวกคราบขี้นกคราบน้ำนะครับก็ทำให้เราเช็ดออกง่ายนะแล้วก็เวลาวิ่งผ่านน้ำนะครับหรือน้ำฝนนะก็เกิดปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าไฮโดรฟอบิกด้วยนั่นเองแล้วในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับที่ผมลงเกี่ยวกับน้ำยาเคลือบแก้วไว้นะมีคนท้วงผมมามากมายนะครับว่าตัวแว็กซ์คานูบ้าเนี่ยกับเคลือบแก้วเนี่ยมันทำงานมันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับนี่ครับเขาผลิตมาแล้วครับอยู่ในขวดเดียวกันเลยครับทำไมจะไม่ได้โอเคสำหรับขั้นตอนในการลง Total Wax Ice Seal and Shine ตัวนี้นะครับจริงๆง่ายมากถ้ารถเพื่อนๆนะครับเป็นรถป้ายแดงอยู่แล้วนะออกมาไม่มีรอยรถเงาอยู่แล้วหรือแม้กระทั่งคนที่ทำเคลือบแก้วมาแล้วนะครับแล้วแบบโอ้เบื่อจังเลยไปคาแคร์นะให้เขาแบบต้องไปเสียค่าสวงสวิตเพื่อนๆสามารถใช้แว็กซ์ตัวนี้นะลงทับเคลือบแก้วได้รถก็จะเงานะครับแล้วก็มีไฮโดรฟอบิกด้วยนะแล้วก็ถนอมเคลือบแก้วด้วยส่วนคนที่ไม่ได้เคลือบแก้วนะครับหรือว่าลงแว็กซ์เป็นประจำนะครับเราสามารถใช้ตัวนี้แทนแว็กซ์ได้เลยโดยการทำงานเนี่ยมันง่ายมากนะครับแค่ฉีดสเปรย์ไปนะครับแล้วก็เช็ดครับแล้วใครเนี่ยอยากให้ฉ่ำนะครับเราก็ลงทับไปเรื่อยๆครับความเงาฉ่ำมันก็จะสร้างเลเยอร์เพิ่มมากขึ้นนะเวลาโดนน้ำโดนฝนนะครับก็เกิดไฮโดรฟอบิกหรือเวลาเกิดคราบต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นคราบขี้นกนะครับคราบยางมาตอยอะไรมาติดนะมันก็จะเช็ดออกง่ายไงแต่ถ้าถามว่าแว็กซ์ตัวนี้เนี่ยอยู่ๆเราเอาไปพ่นรถแล้วรถเราจะเงาเลยไหมไม่ใช่นะเราต้องทำความเข้าใจกับการเคลือบน้ำยาทุกชิ้นก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นแว็กซ์ไม่ว่าจะเป็นเคลือบแก้วพื้นผิวดั้งเดิมของคุณจะต้องดีก่อนถ้าใครบอกว่าลงน้ำยาแล้วรถเงาเลยอันนี้โกหกนะเพราะนั้นเราต้องมาทำงานเตรียมพื้นผิวครับส่วนรถที่เป็นรถเก่านะครับมีรอยสักแคร์มีรอยนุ่นรอยนั่นรอยนี่นะสามารถไปดูวิดีโอนะครับการเตรียมพื้นผิวนะครับในวิดีโอเคลือบแก้วก็ได้นะครับแต่ถ้ามันไม่ได้เยอะมากนะครับก็ทำขั้นตอนเดียวจบนะครับโดยการใช้ P-Wax ครับส่วนวันนี้นะครับผมได้มาอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับเป็นCrack and Swirl นะครับ remove จาก total เหมือนกันนะตัวนี้เนี่ยสามารถลบรอยตื้นๆได้นะครับเอาคราบต่างๆออกได้นะรวมถึงคราบขี้นกด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้มือขัดก็ได้หรือจะใช้เครื่องขัดก็ได้อีกด้วยอ่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่บอกว่าไม่มีเครื่องมือไม่มีอุปกรณ์นะไม่ใช่ข้ออ้างแล้วนะสามารถทำเองได้เลยนะครับแค่น้ำยา2ตัวเท่านั้นเองส่วนใครที่มีน้ำยาเตรียมพื้นผิวหรือทำการเตรียมพื้นผิวไว้ก่อนแล้วตัวนี้ก็ไปต่องครับส่วนคนที่เริ่มทำครั้งแรกครับ Crack and Swirl ช่วยคุณได้ครับ
สำหรับเพื่อนๆครับที่อยากได้ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถนะครับจาก Total Wax นะครับก็สามารถหาซื้อได้ครับไม่ว่าจะเป็นห้างเซ็นทรัลห้าง Big C นะครับแล้วก็โฮมโปรบางสาขานะครับแต่ที่ง่ายที่สุดเลยนะแล้วซื้อได้ราคาประหยัดที่สุดครับคือสั่งผ่านแฟนเพจนะครับ Facebook ของ Total Wax ครับเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับอ่ะเพื่อนๆที่ติดตามกันมาตลอดนะครับก็จะเห็นว่าผมใช้รถ Bolt 16M นะครับหรือว่า Toyota MRS ของผมคันนี้ในการทำนู่นทำนี่หลายอย่างเลยจริงๆรถคันนี้เนี่ยเคยเคลือบแก้วไว้สักประมาณ5ปีที่แล้วนะแล้วที่เหลือก็ลงแว็กซ์มาอย่างเดียวตลอดนะครับโดยใช้แว็กซ์สเปรย์มาก่อนนะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยผมก็เลยลองลงตัว Total Wax Ice Seal and Shine ตัวนี้นะครับก็จริงๆจะบอกว่ามันดีนะเพราะว่ามันใช้ง่ายนะครับเช็ดง่ายแล้วก็ไม่ทิ้งคราบเหนียวด้วยนะแต่ก่อนอื่นนะครับรถคันนี้เนี่ยมันเป็นรอยเยอะแล้วนะอาจจะให้ดูนะครับเห็นอย่างนี้อาจจะแบบเหมือนไม่เป็นรอยนะลองมาดูใกล้ๆนี่เห็นไหมรอยเนี้ยนะครับต้องวิเคราะห์รอยกันก่อนนะรอยเนี่ยถ้าเป็นรอยที่ขูดเข้าไปนะครับจนถึงสีกระเทาะไปแล้วนั้นทำอะไรไม่ได้นะเนี่ยนะครับถ้าเป็นรอยลักษณะแบบนี้นะนี่รอยแบบนี้เห็นไหมนี่คือรอยที่เนื้อสีหายไปแล้วนะครับไปถึงเนื้อไฟเบอร์แล้วแบบนี้เราทำอะไรไม่ได้แล้วนะเราก็ต้องปล่อยมันไว้หรือว่านี่ครับบางคนอาจจะมีหลุมเป็นรอยสะเก็ดหินแบบนี้นะไม่ต้องไปขัดนะเสียเวลานะไม่มีทางขัดออกเลยนะครับแต่ว่าลักษณะของรอยที่เราสามารถเอาออกได้เนี่ยอย่างเนี้ยนะครับนี่รอยเหมือนแบบคนใส่กางเกงยีนแล้วก็มาพิงแล้วก็ขูดนะครับอาจจะมีสแครชนิดนึงนะจริงพวกรอยขีดข่วนเนี่ยถ้ามันไม่ใช่รถสีดำเนี่ยมันอาจจะดูไม่ค่อยเห็นครับซึ่งดูยากเลยนะเราก็จะเห็นแต่พวกรอยเลอะอะไรแบบนี้นะครับซึ่งผมเคยสอนนะครับวิธีดูลายโฮโลแกรมบนตัวรถไปแล้วนะว่ารถใครเป็นรอยเนี่ยซึ่งกล้องเนี่ยครับมันไม่สามารถจับรอยโฮโลแกรมได้นะเพราะว่าสีเนี่ยมันเป็นสีเหลืองนะครับเป็นสีอ่อนนะคือถ้าเพื่อนๆถามว่าแล้วเอาน้ำยาตัวอื่นได้ไหมอ่ะถ้าแบบอยากใช้ตัวซีเวนชายนะครับแต่ไม่อยากซื้อตัว Scratch and Swerve นะได้นะแต่ขอให้เตรียมพื้นผิวให้ดีเท่านั้นเองแต่ว่าผมอะความรู้สึกส่วนตัวนะเวลาเราใช้น้ำยายี่ห้ออะไรแล้วครับใช้เป็นเซตนะครับมันจะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของเอฟเฟกต์เคมีอะไรแบบนี้นะแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้เป็นเซตอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องทดสอบนะพยายามหาที่ทดสอบก่อนนะอย่าเพิ่งแบบทำทีเดียวนะเดี๋ยวเกิดปัญหามาแล้วก็เดี๋ยวมันจะยุ่งนะครับแต่ส่วนใหญ่น้ำยาแพงๆอะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกอันนี้นี่คือลองแบบไม่ใช้เครื่องเลยนะใช้มือขัดนะครับเพื่อลองดูก่อนว่าสามารถเอาคราบออกได้ไหมนะจริงๆแล้วอ่ะมือขัดอ่ะมันไม่สามารถลบรอยพวกรอยขนแมวรอยโฮโลแกรมได้ดีเท่ากับการใช้เครื่องนะต้องบอกก่อนแต่ว่ามันสามารถเอาคราบนะครับคราบต่างๆออกได้นะครับแล้วก็เราก็เห็นชัดเจนครับว่าคราบต่างๆเนี่ยมันออกตัวรถไหมอ่ะตรงนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆดูนะตรงนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งคราบน้ำจางๆนะให้มาร์กิ้งกันเลยนะนี่มีเส้นอยู่ตรงนี้นะแล้วตำแหน่งคือห่างจากเส้นประมาณนี้นะครับปึ๊บเดี๋ยวผมจะลองใช้ตัว Scratch and Swirl นะครับลบดูนะไม่แน่ใจนะว่าออกได้ไหมนะครับแล้วก็ดูรอยโฮโลแกรมนะแต่นี้จะลองใช้มือก่อนนะใช้มือก่อนนะเฮ้ยคราบน้ำถ้ามันไม่ได้ลึกมันออกด้วยนะเนี่ยอันนี้ครับพยายามจะถ่ายดูนะอยากให้เพื่อนๆเห็นนะครับนี่คือตำแหน่งเดิมที่มันมีคราบอยู่เมื่อกี้นะครับออกไปหมดแล้วนะแต่ตอนนี้เหลือลอยที่ผมขัดทิ้งไว้นะที่เป็นรอยแบบเส้นโฮโลแกรมนะครับอ่ะคราบน้ำก็ออกอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวทีนี้อันนี้มันยังไม่ได้ขัดนะอันนี้ลึกเดี๋ยวผมจะลองเอาเครื่องปั่นเลยละกันนะครับตรงนี้เนี่ยสีดำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเห็นอะไรชัดขึ้นนะชัดขึ้นกว่าตรงสีเหลืองๆเมื่อกี้เฮ้ยครับเดี๋ยวเราจะมาลองขัดกันดูนะครับทีเนี้ยบอกหน่อยนะครับทุกวิดีโอเลยเบื่อพูดเรื่องนี้มากเลยคือคนที่ชอบมาคอมเมนต์นะครับว่าแบบไอ้อะไรนะอย่าทำเองนะทำเองทำไม่เป็นเดี๋ยวมันจะพังคือผมจะบอกว่าถ้าคุณไม่หัดทำแล้วเมื่อไหร่จะทำเป็นนี่คือคำถามผมนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าอยู่ๆมาหัดแล้วก็มาแบบขัดรถเลยอะไรแบบนี้นะก็ต้องแบบหัดขัดจากอย่างอื่นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องหัดนะของพวกนี้นะครับไม่ใช่อยู่ๆจับแล้วทำไปเลยเหมือนกันทีนี้ผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับลอยนะจากตำแหน่งเริ่มไหมนะลอยน้ำที่มีเมื่อกี้นะครับทั้งหมดหายไปหมดแล้วนะไม่มีแล้วแล้วก็ลอยน้ำอยู่ตรงมุมนี้ที่ผมบอกว่ามันเอาออกยากมากเลยมือขัดไม่ออกนะครับหลังจากขัดเครื่องไปนะครับเห็นไหมหายไปแล้วนะลอยน้ำที่มีอยู่ก่อนหน้านี้หายไปเลยนะครับหายไปเลยนะถือว่าใช้ได้เลยนะน้ำยาตัวนี้นะครับแล้วก็ขัดง่ายด้วยขัดแป๊บเดียวเองไม่ต้องออกแรงไม่ต้องกดเลยด้วยนะโอเคนะครับหลังจากเราเตรียมผิวพื้นผิวของเราเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เนี่ยเราจะมาเทสน้ำยา Ice Seal and Shine กันนะครับก็จริงๆบอกเลยว่า
มันใช้ง่ายมากจริงๆนะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจนะหรือเวลาน้อยนะครับแล้วก็อยากให้รถเงาตลอดเวลาแล้วก็อยากให้รถเนี่ยมีไฮโดรโฟบิกนะน้ำไม่ติดรถนะครับนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะแบบไปเลอะจุดที่มันไม่ควรเลอะครับเพราะมันได้หมดไงนะครับตรงไหนก็ได้แล้วพอเราเช็ดไปนะตัวแบบขอบพลาสติกพวกนี้นะโอ้กลับมาดำแบบสวยเลยอ่ะสวยเลยนะแล้วไม่เป็นคราบด้วยนะครับให้ดูครับตรงที่เป็นคาร์บอนเคฟลาร์คาร์บอนเคฟลาร์ก็ได้นี่ให้ดูเลยขอบยางรถผมมันก็จะเป็นขาวๆนะพอเอาน้ำยาตัวนี้เช็ดเสร็จกลับนะครับกลายเป็นสีดำสนิทสวยเหมือนเดิมเลยหลังคาผ้าใบแต่ก่อนผมต้องซื้อน้ำยาแยกนะสำหรับทำความสะอาดนะครับแล้วก็เคลือบหลังคาผ้าใบตอนนี้ไม่ต้องฉีดปุ๊บตัวเดียวนะครับเช็ดหลังคาผ้าใบได้ด้วยนะครับนะครับกระจกโดนได้หมดครับได้ทั้งคันเลยนะมาดูครับแม้กระทั่งตรงที่เป็นสติกเกอร์นะครับเห็นไหมนี่ฮะตรงไหนก็มีไฮโดรโฟบิกได้ครับส่วนคนที่อยากทำเคลือบแก้วนะครับหรือทำเคลือบแก้วไปแล้วถามว่าน้ำยาตัวนี้ใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับก็พ่นทับไปบนเคลือบแก้วเลยนะครับไฮโดรโฟบิกนะครับบนเคลือบแก้วก็อยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีการปกป้องมากขึ้นรถเงาฉ่ำมากขึ้นส่วนคนที่ไม่ได้เคลือบแก้วนะครับแต่อยากทำก็ทำได้เหมือนกันนะครับรถคุณเงาอยู่แล้วนะหรือว่าคุณลงแว็กซ์มาตลอดก็พ่นนะครับก็ยิ่งเงาฉ่ำแถมดูแลง่ายอีกด้วยนะครับคนที่ต้องลงแว็กซ์ทุก1สัปดาห์หรือ2สัปดาห์เนี่ยเราก็ยืดเวลาการลงแว็กซ์ออกไปนะครับใช้น้ำยาตัวนี้ครับทำเองได้ที่บ้านง่ายด้วยอย่าลืมกด subscribe และอย่าลืมกด like แชร์กันไปให้ผมด้วยนะ